บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นจุดจอดรถฝั่งขาลงใต้นะครับจะมีห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำค่อนข้างมีหลายห้องนะมีหลายช่องจอดได้ประมาณ10กว่าคันนะครับน้ำตกจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วจะมีสะพานตรงนี้นะครับเดินลอดใต้สะพานถนนอีกทีนึงนะครับผมได้จอดรถฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งขาขึ้นกรุงเทพนะครับให้ข้อมูลผิดก็ฝั่งขาลงใต้นะครับไปทางเข้าตัวเมืองระนองนะครับก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่ก็เราเดินลงสะพานนะครับเดี๋ยวก็จะไปที่รถเลยนะครับ